กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านซิ่แม่เขาห่อนคำนึงอาจจะพี่น้องมาตำหุงอีกคือเก่าไอ้ตำพังโคนขอบคุณพี่วึงมาดามยูเคนะคะที่โอ้โหที่อีหยังว่าจุ๊บที่เมตตาในครั้งนี้นะคะในครั้งนี้เมนูนี้ใจโปรเพื่อนนี่ดีจ้ะตำทะเลไม่น้ำตกหมูความตอนนี้อยากถือแล้วเดี๋ยวไปพี่น้องก็อยากใส่มือมือเราเอามือแค่นั้นค่ะตำพังโคม60 บาทตำทะเลครับผมมือเบื่อเบื่อสมว่าเอาผสมไหมผมก็กำลัง ไม่เห็นว่าตุ่มชอบเหมือนกันตุ๊กกับ คุยกันบ้างคลิปที่แรกอะตั้งหูที่นี่ก็ตั้งหูมันไม่เบื่อใส่มากันได้พี่น้องไก่ย่างน้ำน้อยเกือบน้ำ ทำไมวะจมน้ำบะหมี่อย่างเนาะดูเถอะ ชิมยังไงนะเป็นยังไงนะเรือจากจุดที่เราไม่ได้ ทำไมเหรอเริ่มสมแล้ว จมว่าถือว่ากินนะจ๊ะเพราะว่ามันหนักเลย ทำไปสิเอาทำอะไรทำไปว่าแม่จำปาผมคือแบบ ทำไมเราแกงกินอะไร ไม่กุ้ง ทำไมเราถึงกับเป็นอะไร รอบนี้ปูน้ำลูกค้าแล้วลืมแล้วรายการรู้หมูแป้งหรือว่าคิด มันมี เราไปใส่ที่ห้องซักผ้าเนี่ยนะอืม กุ้งสมน้ำผักลองไปแล้วกันขึ้นไปเดี๋ยวเราพอกินจะกินอะไร อ
มันตัวเกิดห้องว่างเนาะจะมันขายถือห้องคือ ไม่ถือเลยไม่อยากเป็นกำมันนี่กำมันไม่พี่น้องลองดูกันมันโตมากเลย อืมอุ้ย ช่วยกันมาหยุมพี่น้องเลยหยุมก็จะทำยังไงหยุม ก็กินที่เราได้แซ่บ ก็แบบบางวันมันความหลากหลายอยู่ นี่เรื่อง ง่วง มันจะอยากกินอะไรผ่าคิวดูนะเจ้า มันมีคำถามแบบ ตัวเด็ก ถามทั้งสองถามเลยถามทั้งคนว่าถามที่อยู่ไหนมันทำไมอยู่ร้านนี้วะเมื่อไหร่เขาเมาไปแล้ววะไม่เป็นไรวะแมคโครเลยซื้อมาละอากาศดีกว่าแดดมาเนี่ยน้ำหนอนตอนมาก็แดง อืม เนาะ เอาไว้เอามือแรงนะเจ้า หึ แรง บนบ้านตาย เป็นบอกให้น้ำจุ่มเนาะตุ้มหาชุดเลย พี่ปูมาของเราไปกินน้ำโต๊ะก่อนไม่ได้ถึงกว่าท้ายอาทิตย์กันนั่นเพราะว่าไม่เหนื่อยเลยพี่น้องลืมบอกเขาว่าเอาผักดอง อ่านไปเร็วแม่ ตรงนี้ทำงานใช่ไหมเรื่องมันดูเดี๋ยวกินพุงไปมั้งอะไร เอาหลังไปกินตัวสดก่อนพี่น้องเอ้ยนอน มันติดลม เพราะว่าไหลมาแล้วนะแค่กระดูกก็ซิ่งเนาะ อืม
กระดูกย่างมันสุก ในห้องนี้ก็จำหนักทุกอย่าง แล้วได้ตก มาละ10 บาทนะเอ๊ะก่อนเลยขอเต้าบวกเขาเที่ยง คือชื่อที่ไหนอะไรนี่อ่ะ อ่ะ ออใช่ไหม พี่ออน ออนเหรอ อืม ไม่ใช่ออนเหรออ่านว่าออนเหรอออนหรือออ นอออน ออนหรือออ พี่ออน อ่ะ เป็น ขอบคุณพี่ออนนะคะขอบคุณค่ะเพิ่นแบบว่าแต่เสาร์เว้ยนะหมู่บ้านอ่ะเพิ่นสิเพิ่นคอยว่าเขาอยากได้เสื้อเชิ้ตสีขาวนะจ๊ะเสื้อทำงาน ที่นี่คอยไปร้านประจำอยุ่วละกิจแล้วมันบ่ได้ขอยตัวใหญ่ขึ้นนะ มันโอ๊กหาซิปใช้ได้บ่ได้คอยใส่โอ๊กหาซิปตัวขึ้นหาซิปทีบัดนี้ คุณก็เลยแบบหาไหนนะ นะ หาร้านหาอย่างไรอยู่ตัวเจ้าเสาเลยหามาเปรียบเทียบให้บางร้านนะจะว่ามักแบบใดว่าแบบใดเลือกเอา แป๊บเป็นไปแอบอักคุยกันโดยนอกโมโหเนี่ย ไม่หาไหนบอกร้ายเลยงอมช้ามาหายว่าหายเรือว่าจะเอาแบบใหญ่อะ อืม ก็เลยบอกว่าพี่ผายเพื่อนพักคนแม่มันยุดไงเก่งใจเพิ่น อื นะ ม ต้องมาหาหายเราจะมาเพิ่นหันเพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นพวกอันเล่นใจเสียเหตุหายนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆคือเอ็นดูน้อง ช่วงนี้FC นี่อักคุยกัน พิงนี่คนนอกพิงนี่คนนอกเฮานี่ส่วนเกิน แล้วพี่ว่าไหนสิเนี่ย พี่โมจิ แล้วก็พี่โมจีนะจ๊ะขอทียูไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคนที่ส่งของมาให้ขอบคุณนะคะ อืม แล้วก็พี่คนไหนสิ อืมเฟซข่อยบ่มีดอกนักเสียดอะมีแต่ของกูนี่โอ้ย อุ้ยหนา เอา ดีนะ เอาเด้อล่ะ แล้วก็พี่คนไหนสิเนี่ยซื้อเนี่ย แล้วเพิ่นบอกเพิ่นสิบอก โบนแต่เป็นโบนนั่นแต่ตรงนี้งานมีบริการของมันนะเอานะพี่สุภาพรนะจ๊ะอ่านซื้อได้ในสำนักเนาะ อืม คุณพี่สุภาพรขอบคุณอีกเทือคือกันนะขอบคุณหลายๆเลยจ้ะมันจะส่งของมาให้อันนี้มือขึ้นไหลสุดอะไรวันนี้เพื่อนก็เลยขอทียูขออย่างไปนะจ๊ะโอ้ยเก่งใจเพิ่นแต่กับเมนูนี่ก็ของพี่บุญจากข้างล่างเกี่ยวกับเพื่อนนะทีเมตตาน้องทีเรียงเขาเรียงนามทอง อืม น้องคือแม่สิมูลค่าหลายหรือน้อยกะ
ก็ต้องขอบคุณ นะจ๊ะขอบคุณจากใจขอบคุณดีๆที่นี่เมนูนี้คือมากขอบคุณถึงนะจ๊ะขอบคุณเรื่องอะไรซูตั้งกันคุณแต่เขามามวนที่5 ป้าตีนึงโอเทขึ้นเนี่ยเกือบตีนึงคอย แล้ว รั กับ นไล่สดไปไล่สดมาอันคนเบิ่งกะไปหาทอดคุณเสี่ยงมากิน คอยรับตื่นมากจนท่านจบไหลเลยนะคอยนึกว่าให้ของเพื่อนนะ ติดลมเนาะมวนเด้สมพัดดองครับยิ้มเลยป่ะอะไรยังไงเนี่ยแซ่บแรกอาจจะในไล่เขาอีกอยู่มวน มือดีงานเลยค่ะลืม ผมแม้ก็จะไล่ช่วงบ่าย3-4 โมงกู โตเป็นไงคนละคนติดผู้ยัง กูมา ตัวหน่อยจะหวานเนี่ย กดบ้าง ว่าไงหวานว่ะ นะใส่บ้างเนาะอืม ปลา ตัวใหญ่ก็เห็นแซ่บ มาพี่น้องมาจุกกันแซ่บ แซ่บ โอเค ไปเล่นต่ออย่างคลิปมันโดนคลิปที่แรกกับ19 นาทีผมขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการตอบรับแต่ก็ขอบคุณทุกความเมตตาที่หลั่งไหลกันเข้ามานะจ๊ะบ่คิดบ่ฝันว่าจะมีคนชื่นชอบหลายมีคนเป็นตาหลายปานนี้นะฮะกะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องซึ่งไหนบ่ถูกใจกะขออภัยไว้นำนะครับรักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆเลิฟยูกะอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านให้เขามื้อนี้มาล่ำสิลงหานแล้วนะจ๊ะพอกันในเวทีหน้านะฮะสวัสดีจ้าบาย